พระเจ้าบุเรงน้องพระเจ้าลุงของลูกทรงพระประชวรสมควรที่เราจะต้องเข้าเฝ้าสักการะ มันใช้ลูกบังหน้าข้าก็จะใช้บ้างจากบันได ข้าไม่อภิเษกกับเจ้าหญิงนัดซีนแมดอร์ นี่คือคำสั่ง มังจีชวาจะต้องรู้ ว่าหากทำให้ลูกโกรธแล้วจะเป็นเช่นไร เห็นว่าเราชราแล้วล่ะสิ ถึงได้คิดจับคู่ให้มังจีชวา โดยไม่คิดหารือเรา ถ้าไม่เด็ดขาดจะปกครองคนได้อย่างไรพระเจ้าค่ะ หากหวังว่าจะให้อาณาจักรนี้อยู่เย็นเป็นสุข บัลลังก์หงสาวดี ก็มีอาจฝากไว้กับพ่อของเจ้า ปู่จะให้เจ้าสืบบัลลังก์เป็นพระเจ้าหงสาวดีองค์ต่อไป หากข้าขึ้นเสวยราชเจ้าจะแข็งเมืองไม่ยอมขึ้นต่อคงสาวดีใช่หรือไม่ ขอเพียงเจ้าพี่ยอมปล่อย ข้าก็จะเป็นไทย พ่อทำอย่างนี้กับข้าได้ยังไงข้าไม่ยอมแต่ได้ปู่มังจีชวามากราบเสด็จปู่ หงสาวดีผลัดแผ่นดินใหม่ พระมหาอุปราชามังชัยสิงห์ขึ้นเสวยราช เฉลิมพระนาม หานตาวดี เซ็งพยูงาซีเซ็ง หรือที่เราเรียกกันว่า พระเจ้านันทบุเรงบังอาจนะบรรดาเจ้าเมืองประเทศสาราชมีผู้ใดไม่มาอีก พระมหาธรรมราชาทรงพระประชวรจึงให้พระนเรศเป็นตัวแทนพระองค์นำเครื่องบรรณาการมาจากอโยธยาพระเจ้าค่ะ ผู้ใดอีก เจ้าฟ้าเมืองคัง นอกจากมิเสด็จมาแล้ว ยังไม่ได้ส่งผู้แทนพระองค์ และไม่ได้ส่งเครื่องบรรณาการเข้ามาถวายด้วยพระเจ้าค่ะ เมืองคังเป็นเมืองเล็ก กล้าเหิมเกริมเช่นนี้ใช่รอยจากมีใครชักใยอยู่ข้างหลัง พระเจ้าสโตมังจอพระเจ้าอาของข้าเสด็จมาหรือไม่ เจ้าฟ้าเมืองคังแข่งข้อเช่นนี้ พระเจ้าหงสาวดีพระองค์ใหม่ เพลานี้คงอยู่ไม่เป็นสุขแน่ อีกไม่นาน มันคงจะยกทัพขึ้นมาปราบปรามมิให้เมืองอื่นมาเป็นเยี่ยงอย่าง เมืองคังอยู่ห่างจากหงสาวดียิ่งนัก ซ้ำยังอยู่บนเขา ช้างม้าไพร่พลหงสาวดีนั้นเล่ามาจากที่ลุ่ม ไม่ชินกับที่สูง หวังจะเอาชัยอะ ไม่ใช่ง่าย แต่เดิมเมืองอังวะเราเนี่ยมีหน้าที่สอดส่องควบคุมหัวเมืองทางเหนือ พวกมันแข็งข้อขึ้นคราวนี้เนี่ยหงสาวดีมันจักได้สำนึกว่าอังวะสำคัญเพียงใด
ลูกพ่อ เจ้าฉลาดยิ่งนัก เจ้าวางแผนยุยงให้เมืองคังแปรพัก มิเพียงของสาวดีต้องมาง้อเรา แต่หัวเมืองเหล่านี้ ต้องมาพึ่งบารมีเราอีกด้วย เรียกว่า ได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง สงครามต้องเกิดแน่ ถึงคราที่ลูกจะได้ล้างอาย หากหงสาวดีต้องการมีชัย มังจีชัว จะต้องคลานมาหาเรา ข้าขอขอบใจพวกท่านทั้งหลาย ที่มาร่วมพิธีถือน้ำกระทำสัตว์ในวันนี้ เมื่อได้ผ่านพิธีถือน้ำกระทำสัตว์แล้วไซร้ในภายภาคหน้า หากผู้ใดคิดคดทรยศต่อข้า ขอให้มิตายดี มีแต่ความพินาศล่มจม แต่หากซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อข้าแล้วไซร้ขอให้มีความสุขความเจริญสืบไปด้วยเถิด ทรงพระเจริญ มา คืนนี้ดื่มไปถึงเช้า ไม่ต้องหลับต้องนอน ได้สิ นับจากวันนี้มิรู้ว่าจะได้พบกันอีกเมื่อใด วันอุตรายายของทุกปีไงเล่า ข้าจะไปรอเจ้าพี่ที่เดิม แผ่นดินของสาวดี บัดนี้เป็นของพ่อข้า
ข้าเป็นเพียงพระมหาอุปราชา ที่เคยให้สัญญาว่าจะให้อโยธยาพ้นจากการเป็นประเทศราช คงไม่อยากทำได้แล้ว ข้าเข้าใจ พระนเรศจำคำพี่ไว้ ต่อไปภายหน้า แม้ว่าหงสาวดีกับอโยธยาจะเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันไม่ได้ แต่เจ้า เจ้าจักเป็นน้องของพี่เสมอไป วินาทเว ไม่ได้เจอหน้ากันแรมปี น่าจำไม่ได้เลย จึงได้พามากราบเป็นไร หากปะหน้าจักได้รู้ว่าเป็นญาติกัน พระเจ้าบุเรงนอง ทรงอุตส่าห์แต่งตั้งให้มีนาทเวเป็นเมียวซา กินสวยสาอากรเมืองพิษณุโลก แล้วใหญ่พาพี่นางไม่พาลูกไปเยือนพิษณุโลกบ้างล่ะ ว่าอะไรนะ พี่กับลูกไปพิษณุโลกหรือ หรือจะไปกราบตายายที่อโยธยาดี พี่กับลูกเป็นตัวประกัน ทางนี้มีหรือจะปล่อยไป แต่อีกไม่นาน เราคงต้องแตกหักกับหงสาวดี สิ้นบารมีพระเจ้าบุเรงนองแล้ว พระพี่นางอยู่ทางนี้จะมีภัย หากพี่กับลูกหนีไป พระเจ้านันทบุเรงจักทรงใช้ข้อนี้ เป็นมูลเหตุในการยกทัพไปทำศึกกับพิษณุโลกและอโยธยา พระเจ้านันทบุเรงเพิ่งเสวยราชย์ในพระทัยมีแต่ความหวาดระแวงกลัวหัวเมืองน้อยใหญ่จะแข็งข้อ เจ้าจงรักษาตัวให้ดี ต่อแต่นี้ไป ไฟสงครามจะลามไปทั่ว คอยดูเถิด พระเจ้าอังวะมีสารตอบมาแล้ว ว่าจะไม่ช่วยการศึกเมืองคลัง และจะไม่กระทำการใดจนกว่าเจ้าจะขอขมา พระเจ้าอังวะเป็นน้องชายต่างมารดาของเสด็จปู่ ทั้งพระอัครมเหสีเองยังเป็นพระพินางของท่าน เราเป็นญาติกันถึง2 ชั้น ครั้นหัวเมืองทางเหนือแข็งข้อกลับไม่ให้ความช่วยเหลือกัน ทั้งยังฉวยโอกาส เอาการของบ้านเมืองมาบังคับให้ข้าขอขมาข้าไม่ทำ เมืองอังวะมีความสำคัญยิ่งนัก หากเราคุมอังวะไม่ได้ ข้าก็ไม่อาจนอนตาหลับ เจ้าจะต้องไปขอขมาพระเจ้าอังวะ และเข้าพิธีอภิเษกกับนัดซีนเมดอร์ ข้าไม่ทำ ข้ามีได้มีใจให้นั้น หัวใจของข้า ข้าได้มอบให้ผู้อื่นไปแล้วจีชัว ข้าจะไปปราบกบฏเมืองคลัง และนำชัยชนะกลับมา หากข้าทำสำเร็จดังว่า ข้าจะขอพระราชทาน พระราชทาสกัลยา ให้เข้าพิธีอภิเษกเป็นพระชายาของข้า
หลังจากนั้นไม่นาน พระเจ้านันทบุเรงก็มีพระบัญชาให้พระมหาอุปราชามังจีชวานำทัพขึ้นไปตีเมืองคัง โดยมีข้านำทัพจากพิษณุโลกไปสมทบ และมีพระสังฆทัตอุปราชเมืองเมาะตมะนำทัพขึ้นไปร่วมรบด้วยอีกแรง เมืองคังเป็นที่ราบบนเนินเขา ทางขึ้นสูงแคบชัน ส่วนด้านหลังก็เป็นหน้าผาสูง ชัยภูมิดีเข้าตียาก หากพากันบุกเข้าไป ก็ไม่ต่างจากปลาไว้เข้าใส่ จะพากันตายเสียหมด เรามี3 ทัพ ต้องผลัดกันเข้าตี เล่นมันทีเผลอจึงจะบุกเข้าไปได้ มีเรื่องอันใดเจ้าพี่ พวกเจ้า ต้องมาลำบากเพราะข้าแท้ ท่านมังจีชวา ตู้จนสุดใจเพื่อพี่สาวของข้า ข้าผู้เป็นน้องแท้ๆของพระราชทาสกัลยา ก็จะช่วยท่านจนสุดใจเช่นกัน เช่นนั้นศึกคราวนี้ก็แพ้ไม่ได้สินะ แพ้ไม่ได้ ก็ต้องชนะใช่ไหมวะพวกเราพระเจ้าค่ะ วางใจเถอะเจ้าพี่ศึกเมืองคังคลานี้ เราต้องชนะเท่านั้น ทัพทั้ง3ของพวกเราแยกหน้าที่กัน ทัพมังจีชวา บุกเข้าต่อสู้กับทหารเมืองคังในช่วงกลางวัน งั้น ยิง ส่วนทัพของข้าหาทางลอบปีนหน้าผาขึ้นไปทางด้านหลัง โดยที่ทัพเมืองคังไม่ทันได้สังเกตเห็น ในเวลากลางคืน พระสังฆทัตยกทัพหนุนนำเข้าโจมตีจนทหารเมืองคังไม่มีเวลาได้หยุดพัก
รีบช่วยกันดับไฟ เชิญเสด็จไปก่อนผู้ที่เจ้าค่ะ เดี๋ยวทางนี้พวกเราจะยันไว้เอง ศึกเมืองคังจบลงด้วยชัยชนะ แต่ศึกภายในของหงสาวดีเพิ่งเริ่มปะทุขึ้น ทัพของพระมหาอุปราชามีชัยชนะ จับเจ้าฟ้าเมืองคังได้แล้ว เป็นข่าวดียิ่งนักพระเจ้าค่ะ ครั้งนี้ชนะ แต่ครั้งต่อไปไม่แน่ หากพระเจ้าอังวะคอยหนุนหลังให้หัวเมืองทางเหนือกระด้างกระเดื่องกับเรา หงสาวดีคงต้องทำศึกอยู่ร่ำไป และอย่างไร แทนที่จะกระทำศึก เราควรหาทางระงับเหตุแห่งศึกไม่ดีกว่าหรือพระเจ้าค่ะ ขอเดชะ พวกข้าทำศึกได้ชัยชนะ และได้จับตัวเจ้าฟ้าเมืองคังมาตามพระบัญชาพระเจ้าค่ะ ลากคอมันออกมา ไปกูไปกู เจ้าฟ้าเมืองคัง เจ้าบังอาจกระด้างกระเดืองต่อเรา ทหาร จงเอาตัวมันไปตัดหัวเสียประจาน อย่าให้เจ้าเมืองประเทศสราชเมืองอื่นเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ไปกูไปกูไปกูกูบอกให้ไปกูแบบนี้ไปกู พระมหาอุปราชา เจ้านำทัพมีชัยเหนือเมืองคัง เป็นที่ชื่นชมยินดียิ่ง ข้าขอปูนบำเหน็จมอบทรัพย์สมบัติเมืองคังให้เจ้ากึ่งหนึ่ง อีกกึ่งหนึ่ง แบ่งให้พระนเรศและพระสังฆทัตเท่าๆกัน เป็นพระมหากรุณาพระเจ้าค่ะ พระมหาอุปราชามังจีชวา เจ้าเป็นแม่ทัพทำศึกได้ชัยเป็นครั้งแรกในแผ่นดินของข้า ข้าจะมอบพระชายาคู่บารมีเป็นรางวัลให้ กระหม่อมขอน้อมรับ ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาเป็นอย่างยิ่งพระเจ้าค่ะ เสนามาตย์เจ้าพนักงานทุกกรมกองจงไปเตรียมการ ข้าจะจัดพิธีอภิเษกสมรสอันยิ่งใหญ่ ให้แก่พระมหาอุปราชามังจีชวา กับเจ้าหญิงนัดซีนแมดอแห่งเมืองอังวะภายในเดือนหน้า ใหญ่ทรงทำเช่นนี้ เพื่อความมั่นคงของหงสาวดี แต่
แต่ข้าเคยบอกท่านแล้ว ว่าข้ามีได้รักนาง แต่หัวเมืองทางเหนือจะอยู่ในความสงบ เจ้าก็ไม่ต้องออกไปรบ เจ้าช่างสงครามนักไม่ใช่หรือเจ้าไม่อยากฆ่าคน ไม่อยากเห็นไพร่พลล้มเจ็บล้มตายหรือคราวนี้เพียงเพื่อสตรีผู้เดียว ชีวิตไพร่พลเจ้าก็ไม่เสียดายแล้ว ที่ผ่านมาข้าใจอ่อนกับเจ้ามากไป แต่คราวนี้เป็นพระบรมราชโองการออกไปต่อหน้ามหาสมาคม เจ้าจะปิดพริ้วไม่ได้ ที่ผ่านมา ข้าขอร้องท่าน เยี่ยงบุตรขอร้องบิดา แต่หากพระองค์ ตรัสว่าเป็นพระบรมราชโองการ กระหม่อมก็ขอทูลลา พระมหาอุปราชาทรงพระเมตตาด้วยไหมคะ มีอะไร พระราชทานกัลยาไหมคะ เขามาอัญเชิญเสด็จออกไปแล้วไหมคะ หยุดข้าบอกให้หยุด เจ้าจะเสด็จไปที่ใด มีพระบัญชา ให้หม่อมฉันไปมอตมะ ไปสร้างวัด สร้างกุศลให้ดวงพระวิญญาณของเสด็จพ่อ เมื่อแล้วเสร็จจึงค่อยกลับมา พี่ข้างแต่เกิดมา ไม่เคยย่างเท้าออกจากวัง คราวนี้สั่งไปให้ถึงมอตมะ ก็คงไม่ผิดกับการในประเทศที่ออกไปตาย นี่ต้องเสด็จถอกเสด็จพ่อข้ายอมแล้ว เสด็จพ่อข้ายอมแล้ว เสด็จพ่อข้ายอมแล้วได้ยินไหมว่าข้ายอมแล้วข้ายอมแล้ว เจ้าพี่
ข้าจะต้องไปแล้วนะ หากขับใจ ทนไม่ไหวก็ไปกับข้า ในเขตกำแพงเมืองพิษณุโลกข้าเป็นใหญ่ ข้าจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายเจ้าพี่ น้องพี่อย่าว่าแต่กำแพงเมืองพิษณุโลกเลย ต่อให้เป็นกำแพงเมืองอโยธยา ก็ขวางพระเจ้าองศาวดีหาได้ไหม เริ่มได้ วิ่งไปวิ่งโอ้ยคนนี้ออกไป เร็ว ไป ไป เร็วกว่านี้ เร็ว ไป ยิง มีคนผู้หนึ่งบอกข้าว่ากำแพงเมืองพิษณุโลก หรือกำแพงเมืองอโยธยา ก็มีอาจต้านทัพของพระเจ้าหงสาวดีได้ ด้วยมีไพร่พลนับแสน เพียงเอาหินขว้างใส่กำแพงคนละก้อน นี่นานก็พังลงจนได้ แต่เราจะไม่รอความตายอยู่หลังกำแพง หากทัพหงสาวดีบุกมา เราจะออกไปรบกับมัน ข้าต้องการคนมีฝีมือดีมาอยู่กับข้า คนที่เก่งที่สุด เร็วที่สุด อดทนที่สุด กล้าหาญที่สุด พวกเองจะออกรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับข้า เป็นทหารเอกของข้า ทหารเอกของพระองค์นั้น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  สำหรับข้า อิสรภาพอยู่ใกล้แค่เอื้อมมือคว้า แต่สำหรับมังจีชวา อิสรภาพกลับหลุดมือไป
เจ้าพี่ การอภิเษกในคราวนี้ เป็นไปเพื่อประโยชน์ต่ออังวะและหงสาวดี ข้าขอยกย่องน้องหญิง ที่ยอมสละพระองค์มาเพื่อการของแผ่นดิน แต่เมื่อเป็นเช่นนั้น การร่วมอภิรมย์ย่อมเป็นการฝืนใจทั้งสองฝ่าย หาบังควรไหม ข้าขอเชิญน้องท่านพักผ่อนให้สำราญใจเถิด ข้าจะไปอยู่ในที่ของข้า โปรดฟังหม่อมฉันก่อนเพคะ จริงอยู่ ที่หม่อมฉันมิได้มีจิตปฏิพัติต่อเจ้าพี่เลย แม้แต่น้อย แต่ ในเมื่ออภิเษกกันมาแล้ว หม่อมฉันก็ได้ชื่อว่าเป็น เมีย สิ่งใดอันพึงมี พึงได้ หม่อมฉันก็ต้องได้ ทุกอย่างมีว่าสิ่งใด พวกเองบุกเข้าโจมตีเสียงดังปานนี้ ไปไหนก็ตายเปล่า เอาไหมพระเจ้าค่ะ พวกเองเห็นหน้าสองคนนั้นหรือไม่ หน้ามันถ้าจะกลัวนะพระเจ้าค่ะ อ้าวไอ้หมวยโอ้เหมือนพระมาโปรดเลย เฮ้ยล่าที่แล้วล่ามาโปรดปาล์มนี่พาตกนรกแท้ๆ ไอ้นรกนั้น อย่างไรต้องไปแน่ แต่ขอกินเหล้าให้ซามูราก่อนเถิด พระเจ้าค่ะ ค่ำมืดป่านนี้แล้ว เอ็งมาทำกระไร พ่อใช้ให้เร่งมา ให้ข้าได้มากราบทูลการสำคัญ คือเดือนก่อน พ่อแกไปเจอช้างป่าโขลงใหญ่งามๆพ่อก็เลยตามมันมาจนถึงกำแพงเพชร แล้วอย่างไร ก็เลยไปเจอพวกหงสาวดีเข้า เสียงอันใด เกิดเหตุอันใด พวกไพ่ทำงานกันเชื่องช้านักกระหม่อมเลยสั่งสอนพระเจ้าค่ะ พ
อ้าตายหมดเลย เจ้าพี่มือไวใจเร็วนัก แล้วต่อไปใครจะขุดดินทำถนนให้เล่า พวกเอง เอาศพไปฝังไกลๆ ฝังดีๆ อย่าให้เสือมันได้กลิ่น พระเจ้าค่ะ กลับไปหงสาวดี ไปรายงานว่าไพร่ที่เกณฑ์มาเป็นไพร่ป่าตายสิ้นข้ารับสนองพระบัญชาให้ทำถนนไปอยุธยาให้แล้วเสร็จโดยเร็ว หากมิเร่งส่งคนใหม่มาทำให้งานล่าช้าข้าจะเพชรทูลให้ลงโทษทุกคนไม่ไหวหน้า รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ เสด็จพ่อก็ทรงทราบเรื่องทำถนนด้วยเลย ทรงทราบ เพราะเหตุว่ามังแยจอชวานั้นเหี้ยมโหดนัก พวกไทยใหญ่ที่ถูกเกณฑ์ไปเป็นไพร่ทำถนน มักพากันหนี รอดบ้าง ตายบ้าง ที่รอดตายไปถึงอยุธยาก็มีไม่น้อย นี่เพียงทำถนน หงสาวดียังทำยุ้งฉาง เริ่มสะสมเสบียง คงจะเตรียมทำศึกครั้งใหญ่ เสด็จพ่อจึงใช้ข้าขึ้นมาหาพี่ ปีนี้พ่อแก่ลงมาก ทั้งยังเจ็บไข้ได้ป่วยไม่เว้นวัน ทางหงสาวดีคงคะเนว่าพ่อคงอยู่ได้อีกไม่นาน พ่อ คนเราเกิดมาก็ต้องตาย แต่หากพ่อจะตาย ก็ขออย่าให้ลำบากแก่บ้านเมือง เจ้าข่าว เจ้าจงนำคำพ่อไป พระเจ้าค่ะ นันทบุเรงหวาดระแวงในตัวพี่ชายเจ้ายิ่งนัก หากพ่อตาย ชะรอยจะแต่งตั้งผู้อื่นมานั่งบัลลังก์อโยธยา จะได้อย่างไร พี่นเรศไม่ยอมแน่ลูกก็ไม่ยอม นันทบุเรงย่อมทรงทราบดี จึงได้เตรียมตัวทำศึกใหญ่ เจ้าจงไปหารือกับเจ้าดำว่าถ้าหากพ่อตาย แล้วมันยกทัพเข้ามายึดอโยธยา เจ้าสองคนจักทำเยี่ยงไร อโยธยาเสียคนดีมีฝีมือไปเกือบหมด แม้ข้ากับเสด็จพ่อ จะต้องฟื้นฟูกองทัพขึ้นมา แต่ก็ยังไม่ดีดังเก่า ทางนี้เล่า ทหารทางนี้พอจะมีฝีมือเป็นเองแต่คนของเรายังน้อยนัก ยังไม่พอ หากต้องสู้กับทัพใหญ่ เช่นนั้นก็ต้องรีบหาคนมาเสริมทัพ จริงสิ พูดแล้วข้าก็นึกได้ ข้ามีของมาฝากพี่ รับรอง พี่ต้องถูกพระทัยแน่ นี่หรือของที่ว่า พระเจ้าค่ะ ดาบทำจากเหล็กน้ำพีพระเจ้าค่ะ ดาบนี่ดีนะ ขอเดชะ ดาบเหล็กน้ำพีเป็นสุดยอดดาบ
เนื้อเหล็กเหนียว เบาแต่ทนทาน ทั้งยังเป็นกายสิทธิ์คุ้มครองผู้ใช้ให้แคล้วคลาด ล้างอาถรรพ์คุณใสยแต่กว่าจะได้สักเล่มหนึ่งก็ยากนะ ข้ารู้แล้ว ว่าแต่เองคือผู้ใดวะพ่อค้าขายดาบหรือ ผู้นี้คือพระชายบุรี ชื่อเดิมว่าดวง เป็นผู้ใฝ่รู้ในการรบ และมีความรู้เรื่องอาวุธข้าก็เลยชวนให้มาช่วยพี่ ดี เจ้าขาวมาให้พี่ทั้งคนดี ทั้งดาบดี พี่ขอบใจนัก ไอ้เพชรไอ้สี เราจะมีทหารเอกเพิ่มคนหนึ่งล่ะ พระเจ้าค่ะ เป็นพระกรุณา พระเจ้าค่ะ ข้าจึงรวบรวมผู้คน สะสมอาวุธและเสบียงเตรียมพร้อม เพื่อทำสงครามครั้งต่อไปกับหงสาวดี เรามีเหตุต้องไปเยือนหงสาวดีแล้ว ในเมื่ออยากรบก็มารบกันให้หนำใจ สิ้นเสด็จปู่แล้ว หัวเมืองพากันแข่งข้อจริงดังว่าข้าลำพังเพียงผู้เดียวจะจัดการได้หรือ เจ้าจงกลับไปกราบทูลพระเจ้าหงสาวดีว่าเราเจ้าฟ้าพิษณุโลก ขอรับสนองพระราชโองการนำทัพไปร่วมรบศึกอังวะโดยทันที ครานนี้หากอ้ายเสลยมันไปร่วมรบด้วยลูกจะขอแก้ม ถึงคราแล้วพระคุณเจ้า ที่ข้าจะเป็นไทย ดูทีวีช่องวัน31ดูย้อนหลังแอปวันดีที่เดียว พิเศษลูกค้า AAS รับแพ็กเกจวันดีพรีเมียมดูฟรีเดือนแรกกดดอกจัน559 4 เหลี่ยมโทรออก